วัสดีครับพบกันอีกแล้วฮะพบกันอีกแล้วครับกับเที่ยวจนไม่มีจะแดกคือที่ต้นปากอ๋อนะครับสำหรับวันนี้นะฮะเป็นทริปด่วนชวนเที่ยวนะฮะนึกขึ้นได้ก็มาเลยเรามากันที่น้ำตกโกลกอีโดนะฮะนี่จะเป็นจุดที่เราจะเริ่มเดินกันระยะทางประมาณสัก4กิโลใช้เวลาเดินทางก็สัก 3-4 ชั่วโมงนะฮะเดี๋ยวเราก็จะต้องเร่งกันหน่อยนะฮะเพราะว่าเริ่มสายละร้อนละก็จะมีไปกับทีมที่เขาเข้าไปที่ไม่ได้พักนะแล้วก็จะกลับเข้ามาตรงนี้นะฮะเราต้องทำเวลากันหน่อยอยู่ใกล้ๆนี่เองฮะแค่จังหวัดสระบุรีนะครับข้างในจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูเส้นทางกันดีกว่าแต่คิดว่าไม่น่าจะยากเกินไปนะฮะคนที่ไม่มีประสบการณ์ในการเดินป่าก็สามารถไปได้อย่างง่ายๆเลยนะทริปฉ่ำแฉะแบบนี้ไปกันครับเดินมาหน่อยเดียวครับ100 เมตรแค่นั้นเองเจอแล้วครับนี่เหมือนกับเป็นสิ่งที่ทุกคนมักจะมาถ่ายรูปมาดูกันนะฮะก็คือตัวเห็ดแชมเปญนะครับก็รูปทรงก็น่าจะบอกได้อย่างง่ายมันเหมือนถ้วยแก้วแชมเปญอะไรเงี้ยสวยดีนะครับแต่อาจจะขึ้นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่คิดว่าข้างในน่าจะมีเยอะสวยครับสวย1 ชั่วโมงผ่านไปใกล้ถึงแล้วอีก1 กิโลแต่คิดว่าไม่น่า1อ่ะมันอาจจะเป็นมันมีจุดด้วยนะอาจจะเป็น 1.1 1.4 หรือ 1.9 ตีไปซะ 1.5 แล้วกันอีกชั่วโมงนึงด้านหลังผมนี้ก็คือน้ำตกโกลกอีโดกนะครับพึ่งเยอะมากเลยอากาศวันนี้นี่โอ้โหแป้งกันชัดๆเลยฮะฝนก็จะตกอากาศร้อนอับชื้นนะนี่ฝนเริ่มจะลงเม็ดละเดินขึ้นมาเหนื่อยไหมไหนนะเดินมาเหนื่อยไหมโอ้โหถ้าเทียบกับภูกระดึงก็คล้ายๆก่อนขึ้นหลังแปรประมาณนั้นเลยโขดหินลื่นชันเดินเลาะตามน้ำตกมาเรื่อยๆนะฮะใครที่ใส่รองเท้าแตะหรือว่าผ้าใบปกติเนี่ยที่พื้นไม่มีดอกยางเนี่ยต้องระวังหน่อยนะฮะข้อเท้าอาจจะพลิกหรือว่าลื่นง่ายๆเลยอย่างผมนี่คิดว่าเดินระวังนะอย่างลื่นนี่ก้นเจ้าเป้าเลยฮะ1 รอบนะโชคดียังเซฟทันเดี๋ยวชื่นชมอีกสักพักแล้วก็จะมุฟกลับลงไปที่เบสแคมป์กันละไม่ได้ครับหมดแรงครับอากาศมันโอ้โหทั้งร้อนทั้งอับ
ที่สำคัญหิวสวยนะ กินข้าวมาตอน10 โมงฮะนี่บ่าย 2แล้ว